สงสารประเทศชาติว่ะไม่น่ามีสอสอปัญญาอ่อนอ่ะสอสอแบบสติสัมปชัญญะแม่งไม่เต็มอ่ะเมื่อวานยังไงนะเอร้องเพลงเหรอโชว์สกิลการร้องเพลงเหรอเลดี้บีช่างแม่มันผมกลับมองว่าแม่งหยาบคายนะแม่งถอยมีลูกนั่งอยู่ในรถด้วยแต่ร้องเพลงที่แปลเป็นไทยใช้คำหยาบว่าช่างแม่มันแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกสำหรับผมนะเพราะพ่อมันมีสันดานเลวอย่างนั้นลูกมันก็สืบทอดกันมาทางสายเลือดก็จะมีสันดานอย่างนี้แต่ที่น่าห่วงคือเด็กที่อยู่ในรถด้วยซึ่งเป็นลูกของเขาเองเห็นอนาคตเลยว่าการเติบโตของเด็กมาในสังคมอย่างเงี้ยในครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ต่างอะไรกันเลยนะร้องเพลงอะช่างแม่มันคิดว่ารอดเหรอเอ๋และอย่างนึงนะไอ้รัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะที่พยายามจะช่วยกันเนี่ยกูบอกเลยนะมึงเป็นแค่รัฐมนตรีช่วยเติบโตมาจากเสียงประชาชนอาจจะโกงบ้างนะแต่มึงไม่ใช่ผู้พิพากษาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกรมป่าไม้เขาฟ้องร้องแล้วเดี๋ยวมึงคอยดูถ้าเขาลางวัดกันใหม่รอบนี้นะแล้วอยู่ดูที่ว่าใครจะออกมาช่วยพวกมึงอีกแล้วกูพูดได้คำเดียวเลยนะถ้ามึงออกมาช่วยเหลือกันนะครับประมาณอย่างนี้นะไม่เอ๋แม่งติดคุกไม่ให้ครอบครัวมันติดคุกเล่นพลิกแพงคดีกันสังคมแม่งแย่ว่ะนะโคตรแย่เลยอ่ะแล้วแบบเขาเรียกอะไรอ่ะขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับถ้ามึงช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยนะเอากฎหมายที่ใช้มาไม่เท่าเทียมกันระหว่างประชาชนกับนักการเมืองหรือคนรวยกับคนจนเนี่ยกูถามจริงๆเหอะชั่วโมงนี้มึงจะเอากฎหมายไว้ทำส้นตีนอะไรครับเอาไว้บังคับใช้อะไรครับบังคับใช้กับหมาเหรอกับประชาชนคนไทยเท่านั้นเหรอโถ่เอ้ยแล้วฝากไว้เลยนะไอ้เลดิตมีของมึงช่างแม่มันน่ะต้องประชาชนไม่ได้สนใจหรอกสิ่งที่มึงทำอ่ะเพราะความถอยของมึงเอ๋ความถอยลูกอยู่ในรถมึงสบถคำหยาบช่างแม่มันโหสุดยอดมึงเป็นคนที่สุดยอดจริงๆว่ะเป็นสสที่แบบประเทศชาติแม่งไม่เจริญก็เพราะคนอย่างเงี้ยประเทศชาติไม่เจริญก็เพราะคนมีสสกันอย่างเงี้ยสมองแม่งไม่มีเลยไม่น่าเรียนจบอ่ะกูไม่เชื่อมึงจบปริญญาตรีว่ะปัญญาอ่อนมึงปัญญาอ่อนจริงๆโห้ย